ทางพรรคพลังประชารัฐที่มีการไปจัดสัมมนาที่ 88 กามองเต้รีสอร์ทเนี่ยนะครับซึ่งรีสอร์ทแห่งนี้ถูกระบุว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทับลานแล้ววันนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือก็จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อปิดประกาศในการรื้อถอนรีสอร์ทแห่งนี้แล้วนะครับท่ามกลางคำถามที่ว่าทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะไม่รู้เฉยหรือว่ารีสอร์ทแห่งนี้ผิดกฎหมายมีการบุกรุกพื้นที่ป่าแต่ทำไมยังไปใช้พื้นที่แห่งนี้ในการสัมมนาอยู่นะครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบข้อมูลแล้วจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปหาคำตอบกันว่าทำไมพรรคพลังประชารัฐถึงเลือกรีสอร์ทแห่งนี้จัดสัมมนาสสขึ้นมานะครับเพราะไปพบความเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคระดมทุนโต๊ะจีนพลังประชารัฐก็ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเป็นตัวแทนจัดซื้อเรือดำน้ำหรือแม้แต่การได้รับโครงการจากรัฐบาลมูลค่ากว่า 5,000 ล้านบาทติดตามได้จากรายงานพิเศษเลยครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานเตรียมดำเนินการเอาผิดกับรีสอร์ทบุกรุกป่ากว่า 186 คดีพร้อมติดประกาศมาตรา 22 ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่โดยหนึ่งในนั้นมีเป้ากระสุนตกคือ 88 กามองเต้ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาที่สมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพิ่งจัดสัมมนาไปสำหรับรีสอร์ทแห่งนี้พบชื่อนายวราวุฒิเจนธนากุลเป็นกรรมการโดยพบว่านายวราวุฒิได้ร่วมตั้งบริษัทแห่งหนึ่งร่วมกับนายวรพจน์อำนวยพลผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ2ในบริษัทสกายไอซีทีจำกัดมหาชนหรือสกายเอฟโดยสกายเอฟและบริษัทในเครือ 2 บริษัทคือ G-Fin Thailand และ Turnkey Communication Service จำกัดเป็นผู้สนับสนุนเงินระดมทุนโต๊ะจีนให้พรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2561 ที่ผ่านมารวม 11 ล้านบาททีมข่าวนิว 18 ตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจของนายวรพจน์พบว่าเป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อย 5 บริษัทได้แก่บริษัทอำนวยพลก่อตั้งในปีพ.ศ. 2500 บริษัท AA Capital Training ก่อตั้งในปี 2540 บริษัทมาลาคีจำกัดก่อตั้งในปี 2548 บริษัท AA นุกเทคจำกัดก่อตั้งในปี 2550 และบริษัท BY Holding จำกัดก่อตั้งในปี 2558 เมื่อตรวจสอบข้อมูลจากเว็บภาษีไปไหนพบว่าบริษัท AA นุกเทคจำกัดได้สัญญาประมูลงานจากภาครัฐหลังโต๊ะจีนระดมเงินของพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2561 อย่างน้อย 4 สัญญาใหญ่โดยวันที่ 28 ธันวาคม 2561 ได้สัญญาจากกรมศุลกากรโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมทางศุลกากรด้วยระบบเอ็กซเรย์รถตู้โดยวิธีประกวดราคาในวงเงินงบประมาณ 1,220.82 ล้านบาทวันที่ 1 มีนาคม 2562 ได้สัญญาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจ้างเหมาดูแลรักษาเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจค้นยาเสพติด 3 เครื่องโดยวิธีคัดเลือกในวงเงินงบประมาณ 47.68 ล้านบาทวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2562 ได้สัญญาจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยประกวดราคาซื้องานจัดซื้อพร้อมดำเนินการรื้อย้ายและติดตั้งเสาเอ็กซเรย์ระบบตรวจสอบตู้สินค้าวงเงิน 30 ล้านบาทแล้ววันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2562 จ้างเหมาดูแลรักษาเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจค้นยาเสพติด 2 เครื่องโดยวิธีคัดเลือกวงเงิน 27.50 ล้านบาทรวมแล้วบริษัทในเครือของนายวรพจน์ได้งานจากภาครัฐในบริบทหลังบริจาคเงินให้โต๊ะจีนพลังประชารัฐวันที่ 19 ธันวาคม 2561 รวมเป็นเงิน 1,326 ล้านบาทและประเด็นสำคัญที่จะข้ามไปไม่ได้คือบริษัท AA นุกเทคจำกัดมีรายชื่อกรรมการคือนางเทพินทันหิกรนายชินบูตรอำนวยพลนายชินวัตรอำนวยพลนายอานัทอำนวยพลนายวรพจน์อำนวยพลโดยผู้ถือหุ้นทั้งหมดยกเว้นนายวรพจน์ปรากฏชื่ออยู่ในกรรมการบริษัทนติพลจำกัดที่มีกรรมการ 2 คนปรากฏรายชื่อเป็นผู้ประสานงานบริษัท CSOC ที่ขายเรือดำน้ำจีนให้กับกองทัพเรือขณะเดียวกันวันที่ 15 ธันวาคม 2555 นายอานัทอำนวยพลได้บริจาคเงิน 2 ล้านบาทให้กับมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดเป็นผู้รับมอบด้วยตัวเอง
ส่วนบริษัท Turnkey Communication Service จำกัด บริษัทร่วมที่สกาย ICT ของนายวรพจน์ถือหุ้นในสัดส่วน34%พบสัญญาจัดซื้อจัดจ้างที่น่าสนใจ คือวันที่ 5 กันยายน 2561 ได้สัญญาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโครงการจัดหาและติดตั้งระบบวิทยุสื่อสารดิจิทัลระยะที่ 2 โดยวิธีคัดเลือกวงเงิน 4,340 ล้านบาท วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2562 กสทช ได้จ้างเหมาบริการบำรุงรักษาและซ่อมแซมแก้ไขคอมพิวเตอร์เป็นเงิน 3.5 ล้านบาท วันที่ 3 พฤษภาคม 2562 ได้สัญญาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโครงการซื้อวัสดุอุปกรณ์ใช้สำหรับเครื่องรับส่งวิทยุระบบดิจิทัลโดยวิธีเฉพาะเจาะจงวงเงิน 499,283 บาท รวมสัญญาจัดซื้อจัดจ้างทั้ง 3 สัญญาเป็นเงิน 4,343.99 ล้านบาท ดังนั้นหากมองดูในภาพรวมบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโต๊ะจีนพลังประชารัฐคือบริษัท AA นุกเทคจำกัดและบริษัท Turnkey Communication Service จำกัดในเครือบริษัทสกาย ICT จำกัดมหาชนหรือสกาย F ที่นายวรพจน์ถือหุ้นอยู่นั้นได้งานจากภาครัฐในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาหลังจากโต๊ะจีนระดมทุนรวมเป็นเงินกว่า 5,669.99 ล้านบาทโดยปฏิเสธไม่ได้ว่าบริษัทเอกชนเหล่านี้มีความใกล้ชิดกับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกุญสือตัวหลักในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างเลี่ยงไม่ได้ทีมข่าวเฉพาะกิจนิว18รายงานกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18กันนะคะ